สวัสดีครับเกมเสมอกันแบบเหมือนกินต้มแซ่บเล้งจริงๆดูเดือดมากนะครับเข้มข้นในรายละเอียดในการเล่นนะครับคุณภาพการเล่นของเชลซีทุกรายละเอียดทุกเม็ดต้องยอมรับว่าเชลซีเนี่ยเล่นมีรายละเอียดลึกๆที่ดีมากๆนะครับแต่ขอทีเดียวครับขอทีเดียวจริงๆลงไปแค่3นาทีได้มีโอกาสกดทีเดียวจังๆนะครับลูกที่ลอยเข้าไปเนี่ยเหมือนเอาเวอร์เนียไปวัดเลยก็คือลอดใต้คานไปแบบเฉียดฉิวมากเสมอกันแบบเข้มข้นสุดๆนะครับเหมือนได้กินเล้งแซบเลยนะครับเกมระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากเกมคาราบาวครับเยอะนะครับเกป้านะครับก็ลงมาแทนในเกมคาราบาวไม่ได้ลงเกป้าอลองโซรูดิเกอร์จอร์จินโญกองเต้อาซาชิรูนี่คือตัวผู้เล่นที่ไม่ได้ลงในคาราบาวที่เหลือก็มีลุยมีอัสปิเกต้ามีวิลเลียนแล้วก็มีลุยที่ได้ลงในคาราบาวครับก็ถือว่าเชลซีจัดตัวออกจะประมาทนิดนึงมีการพักตัวจริงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะในคอมเมนต์ตอนคาราบาวครับเห็นบอกว่าตัวจริงของเชลซีเนี่ยก็ลงพอๆกับหงก็คือพัก2ตัวก็บอกว่าทางลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็จะมีเนบิกีต้าคือตัวจริงดูเกมสำคัญแล้วจะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวจริงนะครับครบจัดในเกมที่สำคัญเกมที่เน้นเนบิกีต้านี่ยังไม่พร้อมกับระบบนะครับหลายๆคนก็เถียงว่านี่คือตัวจริงมันเป็นตัวจริงในเกมที่มันไม่เข้มข้นนะโอเคมาดูผู้เล่นของลิเวอร์พูลมั่งก็มีอาริซงมีแอนดรูโรเบอร์สันมีโกเมสมีฟันไดฟ์มีเทรนต์มีมิลเนอร์มีดุมมีเฮนโดมีมาเน่มีฟิมิโนมีซาร่านี่คือตัวที่จัดเต็มที่สุดแล้วตัวที่เล่นในรูปแบบที่ครอปเซตอัพขึ้นมาให้พวกเนี้ยเล่นกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวสำรองที่ส่งลงมาก็มีในนาทีที่65เนี่ยก็เป็นชากิลี่นะครับลงมาแทนซาร่าจากนั้นในนาทีที่78ก็ถอดเฮนโดออกก็เอานาบิเกต้าลงมาแทนในนาทีที่86เป็นการเปลี่ยนตัวครั้งสำคัญก็คือเอามิสเตอร์ยุงนะครับกระดูกยุงของในห้องในกระทู้บ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็นายยุงก็ลงมา3นาทีก็จัดให้เลยนะครับรูปเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่เข้มข้นเบียดกันมากถ้าดูจังหวะการเล่นเนี่ยจะรู้ว่าทางเชลซีเนี่ยวางหมากมาเนี่ยแก้ทุกจังหวะของลิเวอร์พูลไว้เลยมีรายละเอียดในเกมเยอะกว่าที่ลิเวอร์พูลเล่นเยอะนะครับลูกเล็กๆน้อยๆนะครับการทำลายจังหวะการฉุดการดึงการเบียดโดยเฉพาะกองเต้เนี่ยสังเกตดีๆการเล่นของกองเต้เนี่ยการเข้าไปบางทีบางจังหวะเนี่ยพอจะก่อนจะเข้าบอลเนี่ยก็มีการไปเบียดไปเข็นให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะแล้วตัวเองก็เข้าไปเล่นบอลเป็นการเล่นที่มีรายละเอียดที่ชาญฉลาดมากทำให้ทีมนี้ได้เปรียบและเวลาเสียจังหวะเสียท่าทางฝั่งลิเวอร์พูลกำลังจู่โจมเข้าไปเนี่ยก็จะมีการฉุดดึงเหนี่ยวแต่แบบพองามไม่พอให้กรรมการเนี่ยจะทำอะไรก็คือจะเป่าฟาวล์หรืออะไรเนี่ยหลายๆจังหวะการเหนี่ยวไหลบ้างการเบียดการแซะการชนการเข็นนะครับแล้วก็การเข้ากระแทกเวลาเข้าทางเชลซีเนี่ยจะเข้าถึงตัวเลยนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาบีบเนี่ยจะดูสุภาพกว่าเล็กน้อยนะครับพอมาครึ่งหลังแหละลิเวอร์พูลเลยมีลูกแบบนี้บ้างนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าการเล่นแบบเชลซีนี่แหละมันทำให้ทีมเชลซีได้เปรียบแล้วก็เชลซีก็ออกนำเร็วตั้งแต่ครึ่งแรกทั้งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสเยอะผมนับดูเนี่ยซาร่ามีโอกาสจังๆนี่3-4ผลในครึ่งแรกนะครับแต่ก็ความมั่นใจไม่มีนะครับประตู 1-0 เนี่ยในนาทีที่25เขาเป็นจังหวะโต้กลับของเชลซีเป็นจังหวะที่กองเต้เนี่ยเข้าไปชิดกองกลางของเราแล้วก็เข็นนะครับคือเข็นให้
เสียจังหวะกำลังจะครองบอลเนี่ยก้มมองบอลแต่กองเต้เนี่ยเข้ามาชิดปุ๊บก็ดันออกนะครับพอดันออกกองเต้ก็ได้บอลก็แปะคืนลุยก็เบิ้ลต่อมาให้อาซาก็ดีดข้างเท้าจังหวะเดียวให้โควาซิกแล้วก็ออกตัวเลยนะครับจังหวะนั้นเนี่ยเทรนต์กำลังเติมสนุกหลุดเข้าไปกลางสนามโล่งเลยครับคราวนี้อาซาพอถึงบอลแตะหนึ่งทีแล้วก็ยิงเร็วถ้าแตะอีกจังหวะมุมก็จะแคบยิงไม่ได้แล้วอาริซงเนี่ยก็สุดปัญญาที่ทิ้งตัวเซฟก็คือปิดเสาแรกมากกว่าเสาสองประตูขึ้นนำในเกิดในนาที25ก็ต้องยอมรับเลยว่าเชลซีเนี่ยตั้งใจจะเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เกมรับของเชลซีเนี่ยมีรายละเอียดเยอะจริงๆน่าประทับใจนะครับครึ่งหลังมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็พยายามลูกเกมโอกาสการมีจังหวะในการผ่านบอลการขึ้นบอลการจู่โจมโอกาสยิงเยอะแยะไปหมดเลยโอกาสทั้งเชกิลี่ชาร์จพลาดทั้งฟิมิโน่มงไปติดเซฟของเดวิดลุยทั้งซาร่าเองมีจังหวะหนึ่งหลายหนแต่ไม่เป็นสกอร์เลยจนกระทั่งนาทีที่86เนี่ยก็มีการเปลี่ยนเดนิส สเตอร์ลิจลงมาเอาลงมาแทนเจมส์มิลเนอร์ก็คือวัดไปเลยไม่ชนะก็แพ้ไปเลยจะแพ้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่สนเรื่องสมดุลของเกมแล้วปรากฏว่าเดนิส สเตอร์ลิจเนี่ยลงมาเนี่ยในนาทีที่89ก็ออกฤทธิ์เลยเป็นจังหวะที่เซดาน ซากิลี่เนี่ยหุบเข้ามาจากฝั่งขวาแล้วก็มาต่อบอลมีจังหวะก็ฝากบอลไปให้เดนิส สเตอร์ลิจแต่ไม่มีใครชิดผู้เล่นของเชลซีก็มั่นใจแล้วว่าก็คือยืนปกติเนี่ยเชลซีจะไม่ปล่อยเล่นแบบนี้แต่เหมือนกระดูว่าท้ายเกมแล้วนะครับก็คือการยืนกำแพงสีน้ำเงินเนี่ย2-3 ชั้นคิดว่าน่าจะพอแต่ปรากฏว่าเดนิส สเตอร์ลิจแต่งบอลเข้าซ้ายเงยหน้ามองวัดระยะแล้วก็ปั่นแม่นสุดๆขอทีเดียวนะครับโค้งมุดสอดใต้คานลงไปประมาณว่าเอาเวอร์เนียร์แคลิเปอร์เนี่ยไปวัดได้เลยล่ะผ่านไปนิดเดียวผมว่าไม่เกิน5 เซนนิดเดียวเกป้าเนี่ยมีจุดด้อยก็คือเป็นผู้รักษาประตูที่เตี้ยนะครับปฏิกิริยาไวมากลูกที่เซฟจังหวะยิงของมาเน่นี่ก็ทำให้ได้เห็นนะครับในที่สุดเกมนี้ก็จบลงแบบสมานฉันท์แต่ผู้ที่เจ็บปวดมากที่สุดก็คือเชลซีมันจะชนะอยู่แล้วมันเหลืออีกไม่กี่นาทีเองนะครับถ้าไม่รวมทดเวลาก็เหลืออีกนาทีเศษเองนะครับนี่คือแต้มใหญ่มากนะครับจากที่ผมบอกไว้ว่าก่อนเกมเนี่ยเชลซีมีโอกาสชนะ 40% ลิเวอร์พูลมีโอกาสเสมอกับเชลซีเนี่ย 40% แล้วก็ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ 20% ในที่สุดมันก็ออกมาเสมอและมันก็แฟร์มากที่สุดแล้วแต่ถ้ามองทางฝั่งเชลซีก็บอกว่ามันไม่แฟร์มันน่าเจ็บปวดมากที่มาเสียประตูทั้งที่เห็น3 แต้มอยู่ในมือแล้วนะครับมาเสียประตูเหลืออีกนาทีเศษๆเท่านั้นเองในเวลาปกติถ้าจะให้คะแนนผู้เล่นเนี่ยอาริซงเนี่ยถ้าอาริซงไม่ได้อยู่ตรงนั้นเป็นคนอื่นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้สบายเลยแท็กติกของเชลซีเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับเข้าแต่ละดอกแต่ละหลอกเนี่ยบอลน้อยจังหวะแล้วมันถึงจุดตายตลอดนะครับตั้งแต่วิลเลียนวิ่งหนีหลุดแนวออกไปแล้วก็ลุยส์เปิดบอลยาวเข้าไปเนี่ยดอกนั้นเนี่ยก็เป็นเจ้าโรเบอร์สันเนี่ยยืนผิดตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นอาริซงเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่อยู่ในสถานการณ์ที่มันย่ำแย่ผมให้อาริซงไป 8.5 นะครับทั้งการสั่งการทั้งการคุมจังหวะบอลหลุดเดี่ยวเจ๋งๆ 2-3 ครั้งบล็อกลูกอาซาทีหนึ่งบล็อกวิลเลียนทีหนึ่งสุดๆจริงๆนะครับถัดมาแบ็กซ้ายโรเบอร์สันฟอร์มไม่ดีเท่าที่ควรแต่พอครึ่งหลังมาก็ยกระดับมาดีขึ้นช่วงแรกต้องบอกว่าแทคติกของเชลซีเนี่ยทำให้โรเบอร์สันเนี่ยเล่นบอลอิเล็กเคคะยืนตำแหน่งก็หลุดตำแหน่งอยู่ 2-3 ครั้งนะครับจังหวะขึ้นเกมลุกก็บีบจนโรเบอร์สันเนี่ยขึ้นเกมได้ไม่ถนัดแต่พอครึ่งหลังมาเนี่ยลดความสุภาพในการเล่นลงพุ่งชนพุ่งกระแทกมันก็ทำให้เกมมันได้เปรียบมากขึ้นพอเล่นดุมากขึ้นก็ทำให้โรเบอร์สันเนี่ยเริ่มได้ฉายแววมากขึ้นมีจังหวะเปิดที่เกือบเป็นลูกแอสซิสต์ก็คือจังหวะที่ซากิลี่เนี่ยแปรหลุดเสาไกลไป
นะครับเพราะฉะนั้นโรเบอร์สันเนี่ยถ้าถัวเฉลี่ยคะแนน2ครึ่งเนี่ยก็ต้องให้โรเบอร์สันเนี่ย 6.5 นะครับโกเมสกับฟันไดเนี่ยสุดยอดทั้งคู่จริงๆนะครับฟันไดนี่เจอทั้งลูกกระแทกลูกชนเปลี่ยนหน้ากันมาเลยไม่ว่าจะเป็นชิรูโมลอยต้าเนี่ยมีแต่ลูกหนักๆมีแต่คือเข้าบอลไม่มีความสุภาพเลยแต่ผมบอกว่านั่นมันเป็นถูกแล้วมันจะเป็นยังไงก็ตามกรรมการไม่เป่าฟาวล์ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับมันทำให้จังหวะการเล่นของเราเนี่ยมันก็เลยต้องพะวงการเข้าแท็กเกิลนะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยเล่นได้สุดยอดทั้งคู่ผมให้8ทั้งคู่เลยถ้าคู่นี้เนี่ยเล่นไม่ได้ในฟอร์มขนาดนี้เนี่ยผมมองว่าเชลซีเนี่ยมีโอกาสชนะเยอะเพราะรายละเอียดในจังหวะสุดท้ายของเชลซีดีมากๆนะครับ TAA ได้โอกาสเยอะเติมเยอะแต่บอลสุดท้ายของ TAA ไม่ค่อยมีคุณภาพแล้วก็เป็น TAA นี่แหละที่หลุดตำแหน่งเข้าไปกลางสนามหลุดถลำขึ้นไปจนไปถึงหน้ากรอบเขตโทษของทางฝั่งเชลซีแล้วก็เป็นจังหวะโต้กลับแล้วก็โควาซิชจ่ายให้อาซาเนี่ยแตะหลุดเข้ามาในเขตโทษแล้วก็ยิงไปเสาไกลนะครับทางเทรนเนี่ยมีหลุดตำแหน่งหลายหนนะครับแต่ไอ้หลุดดอกเนี้ยมันถึงเป็นสกอร์มันมีอีกนะครับจังหวะที่อาริซงเนี่ยออกมาช่วยเซฟเทรนเนี่ยจะบอกว่าแย่มันก็ไม่เชิงเพราะแพ้ความเขี้ยวจริงๆนะครับแต่ก็ให้ไป6คะแนนนะครับไม่ถึงกับแย่มากมิลเนอร์เองเนี่ยเล่นต่ำกว่าที่เคยเห็นนะครับแล้วก็เล่นต่ำกว่ามาตรฐานดันเฮนโดเนี่ยซึ่งรูปร่างใหญ่กว่าแล้วก็ขึ้นไปเพรสสูงเลยทำให้มิลเนอร์เนี่ยต้องมาเล่นในตำแหน่งที่ต่ำกว่าแล้วก็เป็นตัวตำแหน่งปิดทองหลังพระจังหวะเบียดจังหวะกระแทกเนี่ยมิลเนอร์ที่ว่าเล่นไม่ค่อยเกรงใจใครเนี่ยโดนกระแทกตัวปลิวตลอดนะครับโดนกระแทกโดนเข็นเพราะฉะนั้นมิลเนอร์เองในเกมนี้เนี่ยไม่โดดเด่นแต่ครึ่งหลังมาเนี่ยพอขยับขึ้นมาพอเปลี่ยนเฮนโดออกแล้วขยับมิลเนอร์ขึ้นมาเนี่ยก็เห็นฟอร์มของมิลเนอร์เนี่ยอันตรายมากขึ้นมาเปิดบอลในพื้นที่สูงมากขึ้นมิลเนอร์ผมให้ 6.5 ดุมยังมีจังหวะที่บอลจังหวะสุดท้ายที่น่าจะตัดสินใจเร็วกว่านี้นิดนึงคือเกมนี้เนี่ยมันตัดสินใจกันพลาดนิดเดียวเนี่ยผลมันชี้ขาดเลยว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทางฝั่งเชลซีเนี่ยปิดพื้นที่ดีมีหลายๆครั้งเนี่ยช่องมันเปิดแต่ว่าดุมเนี่ยลังเลในการที่จะออกบอลเร็วนะครับก็เลยทำให้จังหวะได้เปรียบมันไม่มีแต่การคุมพื้นที่ในกลางสนามเนี่ยดุมเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็เป็นตัวที่เก็บบอลได้เยอะที่สุดเลยใน3แดนกลางนะครับแต่ถ้ามองให้คะแนนก็ให้พอๆกับมิลเนอร์เพราะในแง่ของคุณประโยชน์เนี่ยมันไม่เยอะพอนะครับฮินโดยืนสูงแล้วก็สวิชบอลไวไปกำกับอยู่คอยรีบาวบอลหน้ากรอบเขตโทษคู่ต่อสู้แล้วก็ออกบอลเร็วเติมสวิชจ่ายไม่เหมือนเกมที่ถูกส่งไปยืนโฮลดิ้งนี่จะแปะอย่างเดียวแต่เกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเฮนโดเนี่ยออกบอลเร็วแล้วก็เคลื่อนที่เข้าเร็วแต่ขนาดรูปร่างใหญ่ๆแบบเฮนโดก็เสียเหลี่ยมหลงเหลี่ยมโดนเบียดโดนเข็นจนโดนฉุดจนเสียจังหวะนะครับไม่สามารถเล่นได้ในระดับที่มันควรจะเป็นเพราะคุณภาพแล้วก็แทคติกการเล่นของเชลซีก็ให้ 6.5 เท่ากันหมดเลยกองกลางนะครับขยับมาข้างหน้าหวังอะไรไม่ได้มากนักคนที่มีโอกาสมากที่สุดก็คือซาร่าแต่ความมั่นใจไม่มีจังหวะยิงเนี่ยมันไม่มีคุณภาพเพียงพอซาร่ามีโอกาสเยอะที่สุดแล้วก็มีคนที่คุกคามทางฝั่งของทางเชลซีได้ค่อนข้างเยอะแต่การเข้าบอลของเชลซีเนี่ยมีรายละเอียดเล็กน้อยที่มันกรรมการเนี่ยจะเป่าก็ไม่มั่นใจที่จะเป่านะครับก็เลยทำให้ซาร่าเองเนี่ยพอจังหวะที่จะเล่นบอลเนี่ยมันก็เป็นจังหวะยากตลอดนะครับมีโอกาสสวยๆหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้ซาร่าได้ 6.5 นะครับมาเน่กับฟิมิโน่เนี่ยผมให้เท่ากัน6เท่ากันเป็นเกมที่เล่นยากจริงๆมาเน่เนี่ยจริงๆอยากให้ต่ำกว่านี้ด้วยแต่ว่าในแง่ของความขยันเนี่ยมาเน่ก็มีส่วนในเกมเยอะจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันยังขาดกันเกินหน่อยนึงทางฟิมิโน่เองเนี่ย
พอครึ่งหลังมาพอปรับโหมดให้มันดุขึ้นฟิมิโน่ก็ดีขึ้นนะครับแต่ในครึ่งแรกเนี่ยฟิมิโน่ไม่ดุเท่าที่เราเคยเห็นก็คือพอเข้าใกล้ปั๊บแกจะออกตัวพุ่งเข้าแท็กเข้าเบียดในจังหวะที่คู่ต่อสู้กำลังจะสัมผัสบอลแต่เกมนี้เนี่ยแกใช้จังหวะแบบนั้นไม่ค่อยได้มาใช้ได้ในครึ่งหลังนี้ให้เห็นบ้างนะครับตัวสำรองนะครับไล่มาตั้งแต่ตัวที่ถูกเปลี่ยนลงไปตัวแรกเลยนะครับก็เซดันซากิลี่เนี่ยผมให้เจ็บนะครับมีส่วนในการแอสซิสต์จ่ายให้สเตอร์ลิงแล้วก็จังหวะการขึ้นเกมทางฝั่งขวาเนี่ยแล้วก็เปิดบอลเข้ามาเนี่ยมันมีหลายๆจังหวะที่ได้ลุ้นนะครับถ้าไม่มีแอสซิสต์ผมก็ให้เท่าซาร่าก็คือ 6.5 เล่นไม่ได้ดีเด่นกว่าซาร่าสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับเสียหายมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะแรกๆเนี่ยหลงตำแหน่งก็คือยืนค่อนข้างสูงสักนิดนึงแต่พอขยับลงมาต่ำสักนิดแล้วก็ค่อยออกตัวเวลาจังหวะทางฝั่งเราเนี่ยจะขึ้นบอลจะออกบอลก็ดีขึ้นช่วงแรกนี้ยืนสูงจนกระทั่งเพื่อนเนี่ยออกบอลลำบากเพราะทางฝั่งเชลซีเนี่ยปิดทางลำเลียงหมดนะครับเซดันซากิลี่เอาไป7นะครับได้แอสซิสต์นะครับในพิกิต้าลงมาเนี่ยคุกคามด้วยการพาบอลไปกับตัวลุยเข้าเขตโทษสวยๆได้หลายครั้งแต่ความคุ้นชินกับสปีดแล้วก็จังหวะแล้วก็ความเขี้ยวของผู้เล่นทางเชลซีเองก็ไม่เปิดโอกาสให้ในพิกิต้าเนี่ยได้มากสักเท่าไหร่แต่ก็ทำหน้าที่ได้ดีไม่ได้เป็นจุดอ่อนเลยก็คุณภาพเนี่ยผมมองว่าดีกว่ากองกลางในพอๆกันแหละให้เท่าๆกันให้ 6.5 เท่าๆกันเป็นเกมคุณภาพไม่รู้จะให้คะแนนใครต่ำนะครับและนี่เซอร์ลิตผมให้8เพราะเป็นคีย์สำคัญแล้วก็แกนิ่งจริงๆเลือดเย็นจริงๆลูกนั้นแกเงยหน้ามาวัดระยะและก็ปั่นโอกาสเดียวจังหวะเดียวของแกเนี่ยเป็นตัวตัดสินได้1แต้มใหญ่ๆกลับมานะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ขอชมเชยซารี่จริงๆว่าวางแทคติกได้สุดยอดแล้วก็ผู้เล่นเชลซีเนี่ยเล่นในรายละเอียดซึ่งนี่แหละคือความเก๋าความเขี้ยวน่าชื่นชมวิธีการเล่นในรายละเอียดการเล่นเนี่ยน่าประทับใจมากทรงลิเวอร์พูลเนี่ยมันดูดีกว่าแต่มันดูดีในลักษณะที่ในประสิทธิภาพสุดท้ายเป็นรองเชลซีนะครับแต่ในที่สุดก็จบแบบไปได้1แต้มกับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจสุดๆมันไม่ถึงกับชนะแต่เกมนี้บอกตรงเลยว่ารอดกลับมาได้เนี่ยบุญโขแล้วครับสวัสดีครับไม่อยากพูดมากเจ็บคอ